ผ่านมา10 ปีในที่สุดผมก็ได้กลับมาไม่อ่ะผมแค่รอเล่นเฉยๆก็ผมเหงาอ่ะช่วยไม่ได้ทุกคนแม่งกวนตีนที่เฮียขอโทษนะไอ้ลูกชายพ่อสัญญาว่าจะพาลูกไปเที่ยวแต่พ่อมีงานสำคัญมากอ่ะจะส่งไปอยู่กับปู่แล้วกันหลานเอ้ยนี่ฟาร์มปู่เองนะไปหาอะไรเล่นเองแล้วกันปู่ไม่ว่างนะหลานเอ้ยปู่ได้ตายแล้ว ช่วยดูแลฟาร์มแทนปู่ด้วยนะยังไงที่นี่มันก็เหมือนกับคุกอยู่แล้วไอ้หนุ่มจะให้เวลาใน3 ปีในการอยู่ที่นี่หาเพื่อนหาเมียแล้วก็ทำลูกซะเข้าใจไหมหนุ่มรู้นะว่านายไปเก็บของไกลๆแล้วมันเหนื่อยแต่ฉันขอขายนี่ในราคา 5,000 เหรียญนะเวลาและอวกาศจะโดนหยุดเมื่อมึงอยู่หลังประตูคุณหมอคุณโอเคไหมน่ะ3 เป๊ะอย่าบอกนะว่าชิบหายละวะครับยิงอีกไอ้เหี้ยไม่นับปปริเธอก็ด้วยเหรอเชี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยควบคุมสภาพอากาศได้ตามที่มึงต้องการสวัสดีครับผมสลิกพรุ่งนี้เป็นอากาศที่แจ่มใสมากยังมึงต้องไปรดน้ำต้นไม้นะ สวัสดีครับผมสลิกพรุ่งนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับคุณไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วครับผมและนี่คืองานเทศกาลแบบย่อๆงานเทศกาลว่ายน้ำขอแนะนำผู้คนเหล่านี้เรย์เห็นยิ่งใหญ่แต่ฟาดเลียดนะครับแฮร์ริสตำรวจที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในเมืองเจฟเพื่อเรียนรู้วิธีว่ายน้ำภายใน2 วินาทีพีทและคนสุดท้ายใครไอ้เฮียนี่แม่งนางเงือกหรือนายเงือกวะเทศกาลทำอาหารขอแนะนำเชฟด้วยผู้คนเหล่านี้ยักษ์ผู้ที่ทำอาหารเป็นคนเดียวนี่ใครวะอ๋อเธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในเกมนี้อายุประมาณ40แล้วมีผัวด้วยพีทและคนสุดท้ายคาเรนทำอาหารได้เฮี้ยมากวิธีดูแลสัตว์ที่พวกขี้แพ้ก็เลี้ยงได้กรุณาจัดแบบสุภาพด้วยเมื่อเช้านี้ได้มีเด็กผู้ชายหายไปพร้อมกับวัวตัวหนึ่งวิธีจีบสาวจงให้ในสิ่งที่พวกเขาชอบแต่ไม่ใช่อันเดียวนะเป็นตันถอยพี่ถอยมาหน่อยถอยมาถอยอีกยาวหยุดขอบคุณนะกูให้ไปเยอะเลยนั่นน่ะนี่คือเหตุการณ์ตามสีของหัวใจเรารู้จักกันด้วยเหรอสวัสดีโอ้อรุณสวัสดิ์จ้ะพีทพี่ฟาร์มเป็นไงบ้างจ๊ะเย้นั่นพีทนี่น่ะโรงแรมของเรายินดีต้อนรับนะไปเดทกับฉันเหรอก็ได้นะ
ขอบคุณนะที่พาเรามาบ้าน แล้วเราจะทำอะไรดีล่ะ พอดีมีชุดคอสแต่อยากให้เธอใส่น่ะโอ้ไม่ผมไม่ได้เลยพี่เจอกันผมว่า เป็นไงบ้าง คิดว่าไงอ่ะ ได้เป็นรุนแรงมากเชี่ยเฮ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลย พีท มีเวอร์ชันอันเซนอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะเย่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  หมอบอกว่าเขาท้องอะตัวเอง มีต่อตอนท้ายนอSmoke weed every day.